ค่ะก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะวันนี้คำถามเนี่ยจะเป็นคำถามที่เชื่อว่าทุกคนที่ย้ายมาอยู่ต่างประเทศเนี่ยต้องถามตัวเองว่าจะทำยังไงแล้วก็อยากจะได้คำแนะนำจากหลายๆท่านหรือจากหลายๆคนที่เคยมีประสบการณ์ตรงนี้มาก่อนดังนั้นวันนี้เนี่ยสิ่งที่ฝ้ายจะมาตอบเป็นคำถามเรื่องของการถ้าย้ายประเทศแล้วเราจะหาบ้านเช่ายังไงเนาะ ซึ่งอันเนี้ยก็จะมีความแตกต่างรายละเอียดของแต่ละประเทศแล้วก็เรียกว่าแต่ละบริบทของแต่ละคนว่าเป็นนักเรียนทุนหรือว่ามีคนสปอนเซอร์ไหมหรืออะไรยังไงแล้วก็รวมทั้งมาเรียนระดับไหนอะไรเงี้ยมาทำงานหรือว่ามาเรียนปตรีโทเอกเงี้ยมันก็จะมีเงื่อนไขที่แตกต่างกันดังนั้นวันนี้เนี่ยคลิปวันนี้ก็จะเป็นค่อนข้างที่อาจจะไม่ได้ใช้ได้กับทุกคนนะแต่คงจะพอเป็นแนวทางได้นะคะดังนั้นเนี่ยก็จะขอเริ่มเลยเนาะคือคำถามคือคุณจะหาบ้านเช่ายังไงโดยที่เรียกว่าถ้าเกิดคุณมาอยู่เกิน6เดือนอย่างเงี้ยมันก็ควรจะต้องมีบ้านเช่าที่มันเป็นสัญญายาวๆหน่อยเนาะแล้วก็อย่างประเทศเยอรมนีอย่างเงี้ยการที่คุณจะได้รับเรียกว่ามีตัวตนในประเทศนี้อย่างถูกกฎหมายเนี่ยคือคุณต้องมีสัญญาเช่าบ้านที่เป็นสัญญาที่นานๆอ่ะเกิน6เดือนอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงแล้วก็เรียกได้ว่า Airbnb เนี่ยจะใช้ไม่ได้เนาะซึ่งก็มีหลายคนถามเหมือนกันว่าถ้าเกิดเป็น Airbnb อย่างเงี้ยเออมันอาจจะมีบางเคสที่เจ้าของบ้านเขายินดีให้เราใช้ที่อยู่เขาในการลงทะเบียนแต่ไฟเชื่อว่ามันน่าจะยากคือไม่เคยได้ยินละกันแต่คิดว่าถ้าเจ้าของบ้านเขาใจดีอาจจะช่วยก็ได้มั้งแต่ที่เยอรมันเนี่ยเคยถามแล้วไม่น่าได้เนาะดังนั้นเนี่ยวันที่ไฟมาบินมาถึงเยอรมันวันที่20ตุลาคม2021เนาะก็เรียกว่าประมาณ6เดือนที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะเกือบ6เดือนที่แล้วซึ่งการที่คุณจะหาบ้านเช่าเนี่ยคุณต้องหาก่อนหน้านั้นอยู่แล้วเนาะ ดังนั้นก่อนที่จะบินมาเนี่ยเรียกว่าประมาณ1เดือนเนี้ยเดือนกันยาอย่างเงี้ยสิ่งที่เราทำก็คือ1จัดการระยะสั้นให้ได้ก่อนว่าพอบินมาปุ๊บคุณจะอยู่ไหนซึ่งมันก็มีอยู่2ทางเลือกก็คือถ้าถ้าคุณรู้สึกว่าสุขสบายใจและกังวลตอนนั้นก็จะมีกังวลเรื่องโควิดใช่ไหมก็จะไปอยู่โรงแรมไหมถ้าเป็นโรงแรมเนี่ยก็เหมือนก็เช่าโรงแรมเลยก็ตามปกติเป็นแต่ก็ถือว่าคุณจะอยู่กี่วันบางคนอยู่แค่7 วันอะไรอย่างเงี้ย แล้วค่อยขยายหรือบางคนอยากจะอยู่1 เดือนอะไรเงี้ยไม่รู้จะมีดีลพิเศษไหมถ้าเกิดเป็น1 เดือนจะได้ราคาพิเศษหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องไปเช็คตามแต่ละที่เนาะเพียงแต่ว่าสิ่งที่ไฟเลือกคือไม่ใช่โรงแรมแต่เลือก Airbnb โดยที่เราก็บุ๊กเป็น1 เดือนเนาะ1 เดือนก็คือขอเรียกว่า1 เดือนที่มาถึงเนี่ยวันแรกเราต้องมีบ้านอยู่ที่มีอุปกรณ์ห้องครัวอะไรเงี้ยห้องน้ำอะไรเงี้ยที่เป็นส่วนตัวหนึ่ง คือก็เรียกได้ว่าก็อายุเกิน30กว่าๆแล้วเนี่ยนะดังนั้นเนี่ยคือการไปอยู่กับเรียกว่าร่วมกับคนอื่นในบ้านแบบมีแฟลตเมทอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องใช้พลังงานเหมือนกันในการที่เออต้องปรับตัวคนด้วยใช่ไหมซึ่งต้องบอกก่อนว่าตัวฝ้ายเองเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่เพิ่งย้ายมาเยอรมันครั้งแรกในชีวิตเนาะคือเราเคยอยู่ที่เยอรมันมา7 ปีก่อนหน้านี้ก็คือแต่2007ถึง2014ซึ่งตอนนั้นคือมาเรียนปโทดังนั้นเนี่ยประสบการณ์การอยู่บ้านที่หลากหลายมีมาแล้วเพราะว่าตอนก่อนที่เรียกว่าตอน2007เนี่ยตอนนั้นก็อายุ23เนี่ยย้ายมาอยู่ที่เนี่ยก็เรียกว่ายังงงกงและคิดถึง2007สมัยนั้นเนี่ยเทคโนโลยีต่างๆก็ยังไม่ได้ดีเหมือนวันนี้เนาะ ดังนั้นเนี่ยมันก็มีข้อจำกัดหลายอย่าง ซึ่งถ้าเกิดคุณเป็นนักเรียนระดับปโทแล้วก็มหาวิทยาลัยส่วนใหญ่ก็จะมีเหมือนบัดดี้หรือมีคนที่คอยช่วยเป็นคนคอยดูแลนักเรียนต่างชาติเนี่ยเขาจะมีระบบแล้วว่าตอนนั้นเนี่ยเขาเนี่ยทางมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาจะมี international team แล้ว international program ซึ่งก็จะผสมกับพวก Erasmus program อย่างเงี้ยเขาก็จะหาบ้านเช่าให้ซึ่งตอนนั้นเนี่ยถ้าคุณเป็นเคสอย่างนั้นเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างสบายเนาะเพราะว่าเขาก็จะหาให้ซึ่งตอนนั้นที่ฝ้ายย้ายมา2007เลยเนี่ยก็จะมีได้อยู่บ้านหลังหนึ่งคือเป็นบ้านแบบเป็นเวเกนะโวนเกียร์ไมชาร์ปเนาะอันนี้ภาษาเยอรมันหมายความว่ามันจะเป็นบ้านเหมือนเป็นห้องคอนโดแหละค่ะห้องอพาร์ตเมนต์1 ห้องที่จะมี3-4 ห้องนอนแล้วแต่ผังของแต่ละห้องเนาะแล้วก็จะมี1 ห้องน้ำ1 ห้องครัวหรือบางที่โชคดีหน่อยจะมี2 ห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ย นั่นหมายความว่าคุณจะมีห้องนอนส่วนตัวของตัวคุณเองแต่คุณต้องใช้ห้องนั่งเล่นห้องครัวห้องน้ำร่วมกับคนอื่นทีนี้สิ่งที่สำคัญเลยก็คือว่ามันไม่ได้แยกเพศเอาเงี้ยคือมันเหมือนอยู่ในคอนโดทั่วไปไม่ได้เป็นหอหญิงหอชายดังนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยเออคุณอาจจะอยู่กับผู้ชายเงี้ย
เลยหรือว่าคุณเป็นผู้ชายคนที่อยู่ผู้หญิงเนี้ยซึ่งคนไทยคนจะไม่ค่อยคุ้นอ่ะในการที่อยู่ร่วมกันกับคนต่างเพศต้องใช้ห้องน้ำใช้อะไรพื้นที่ส่วนตัวค่อนข้างมีส่วนที่ต้องใช้ด้วยกันอยู่อันนี้อาจคนจะไม่คุ้นแต่อันนี้คือวัฒนธรรมของที่นี่ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติมากคุณจะไปโวยวายกับมหาวิทยาลัยไม่ได้ว่าขอห้องผู้หญิงล้วนอะไรเงี้ยไม่ได้ซึ่งครั้งแรกสุดเนี่ยที่ฝ้ายได้ย้ายห้องมาตอนปี2007เลยเนี่ยก็คือเราไม่ต้องทำอะไรเลยเพราะว่ามหาลัยทำให้หมดเนาะแต่การอยู่ร่วมกันแบบได้เลยอาทิตย์ละเดือนแรกที่อยู่เนี่ยก็จะเป็นแบบผู้หญิงญี่ปุ่น1คนแล้วผู้หญิงเยอรมันอีก2คนมั้งประมาณเนี้ยก็อยู่ด้วยกันก็เรียกว่าอยู่กัน3-4คนเสร็จแล้ววันนี้อยู่แค่เดือนเดียวแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่หนึ่งประมาณครึ่งเดือน เป็นห้องใกล้ๆมหาวิทยาลัยนี้ก็มีผู้ชาย1คนแล้วผู้หญิงอีก1คนก็อยู่กัน3 คนอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วก็ได้มาย้ายอยู่หอที่อยู่ยาวๆเลยเป็นหอของนักเรียนคือของเป็นของมหาวิทยาลัยเลยซึ่งอันเนี้ยก็จะราคาถูกแล้วก็ที่ตั้งก็ดีมากคืออยู่ในมหาวิทยาลัยเลยก็คือแบบตื่นเช้ามาคุณไม่ควรจะมีข้ออ้างในการไปมหาวิทยาลัยสายเพราะมันอยู่ในมหาวิทยาลัยเลยอะไรอย่างเงี้ยคือเดินข้ามตึกก็ถึงห้องเรียนแล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งห้องนั้นเป็นห้องที่ฝ้ายอยู่ยาวที่สุดก็คือเป็นห้อง4 ห้องนอนแล้วก็มีอยู่ประมาณอยู่4 ปีเลยตลอดการเรียนโทอะไรอย่างเงี้ยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอจบโทปุ๊บเนี่ยก็ค่อยต้องย้ายออกมาเพราะว่าไม่ใช่เป็นนักเรียนแล้วก็จะย้ายไปอยู่อพาร์ตเมนต์ที่เป็นอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเนาะข้างนอกตรงอยู่ในเมืองอะไรเงี้ยอันเนี้ยเรื่องการใช้ชีวิตหรือปรับตัวกับพวกรูมเมทคนเยอรมันล้วนๆเลยเนี่ยอาจจะเดี๋ยวเอาไว้ตอนอื่นๆแล้วกันตอนนี้โฟกัสที่ว่าเมื่อกี้เล่าถึงบอกว่าเออเราเลือก Airbnb เนาะหนักแรกเลยนั้นเดือนกันยาเนี่ยก่อนที่จะบินมาเราก็จอง Airbnb ไว้ก่อนซึ่งมันก็แล้วแต่เมืองเนาะว่าเมืองนั้นเนี่ยมันมีความต้องการห้องเช่าเยอะขนาดไหนแล้วก็ราคา Airbnb เนี่ยมันก็จะมีแพงถึงแพงมากแล้วถึงโคตรแพงอะไรเงี้ยซึ่งถ้าใครได้ดูเรียกว่าค่าที่พักของเยอรมันเนี่ยจะเห็นได้ว่าอย่างของฝ้ายเงี้ยประมาณเดือนละ1,000อะไรอย่างเงี้ย1,000 ยูโรอะไรอย่างเงี้ยหรือ1,200นิดๆอะแต่ว่าถ้าเกิดไปเช่าที่มิวนิกอย่างเงี้ยโอ้โหแบบราคาแบบไม่ไหวอ่ะคือแพงมากเลยอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องเลือกโลเคชันด้วยแล้วก็ดูเหมือนพวกเรตติ้งด้วยคืออย่างฝ้ายอย่าง Airbnb ของฝ้ายเนี่ยบางทีมันก็จะมีเขาจะให้จ่ายค่ามัดจำด้วยนะกลัวของเสียหายอย่างเงี้ยคือเราก็จะถึงแม้ว่าเราจะเป็นใช้ Airbnb ในการเดินทางไปเที่ยวบ้างอยู่แล้วนะแต่อันนี้เราก็ต้องระแวดระวังเหมือนกันพอเขาให้โอนเงินเงี้ยจริงๆแล้วมันต้องโอนผ่านแพลตฟอร์มของ Airbnb เองซึ่งมันจะปลอดภัยในการตามเนื่องแต่ว่าเคสในตอนแรกเจ้าของอ่ะเขาขอให้เราโอนเงินไปให้เขาข้างนอกคือเรียกว่าให้เงินที่โอนเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในแพลตฟอร์มของ Airbnb ตรงนี้เราก็เริ่ม alert แล้วว่าเฮ้ยอันนี้เขาเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือจะเป็นโรควิตกกังวลนึงแต่ว่าก็รู้สึกกันไว้เดี๋ยวแก้ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราก็จะแบบเช็คประวัติใช่ไหมคือคนที่เป็นเจ้าของเงี้ยถ้าเกิดเราดูโฮสที่แบบมีการรีจิสเตอร์เงี้ยเขาจะมีบอกว่าเจ้าของคนนี้คือใครมีเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็สิ่งที่เราทำคือเราอ่านแล้วก็เห็นว่าเขายังเป็นเหมือนนักเรียนของมหาวิทยาลัยที่เราจะมาอยู่ดังนั้นสิ่งที่เราทำได้คือว่าเนื่องจากว่ามหาวิทยาลัยก็จะมีทีม International School ใช่ป่ะของเราก็เป็น International PhD Student นี่สำหรับนักเรียนปริญญาเอกโดยตรงเลยซึ่งเราก็มีการคุยแลกเปลี่ยนความเห็นอะไรเงี้ยกับเขาเวลาถามคำถามในการย้ายมาเมืองนี้ใช่ไหมตั้งแต่ก่อนบินมาแล้วเราก็เลยขอความช่วยเหลือไปที่เขาว่าเนี่ยเราก็เล่าสถานการณ์ให้ฟังเนาะในระหว่างที่ทำ2 อย่างคู่ขนานกันไปก็คือว่า1แล้วก็เขียนไปหาทีม International PhD Student Support เนี่ยเขียนไปหาเขาว่าตอนนี้เราจะบินมาแล้วนะที่20 ตุลาโดยที่เราก็จะจอง Airbnb นี้ไว้มา1 เดือนเจ้าของชื่อนี้ประมาณนี้นามสกุลนี้เขาบอกเป็นนักเรียนปริญญาตรีเนี่ยเรียนคลาสนี้อะไรอย่างเงี้ยนี่คือเบอร์โทรของเขาคือเราก็บอกปัญหาเราไปว่าเขาขอให้โอนเงินมัดจำให้บัญชีเขาโดยตรงโดยไม่ผ่านแพลตฟอร์มของ Airbnb ซึ่งเรากังวลว่าไม่แน่ใจว่าอันเนี้ยมันมีคนมาสวมสิทธิ์หรือมาใช้โปรไฟล์เขาในการทำอันนี้หรือเปล่าหรือว่าถ้าเกิดเป็นเขาจริงๆเราจะได้สบายใจในการที่จะโอนเงินให้เพราะเขาก็เป็นนักเรียนนะนักเรียนคงไม่ทำเรื่องอะไรแบบนี้ที่มันแบบจะผิดกฎหมายหรือจะโกงเงินอะไรอย่างเงี้ยเราก็ขอให้ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยช่วยใช้วิจารณญาณหน่อยได้ไหมคือถ้าเป็นไปได้ช่วยติดต่อผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมที่เป็นเจ้าของบ้านเนี่ยถามว่าเนี่ยเราก็บอกเราเป็นเรียนปริญญาเอกนะอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่น่ามันในเมื่อมี reference คือตรงกลางคือมหาวิทยาลัยอยู่เนี้ยมันจะได้มีความน่าเชื่อถือระหว่างกันและกันแล้วก็อยากให้เช็คว่าเป็นคนจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยในขณะเดียวกันเราก็ขอให้เจ้าของบ้านแล้วก็คุยผ่านทางAirbnbตลอดนะว่าคือเราไม่ค่อยสะดวกใจในการโอนเงินออกนอกแพลตฟอร์มเพราะเราก็บอกว่าเราเคยมีประสบการณ์เหมือนโดนหลอกเหมือนกันอะไรเงี้ยเรียกว่าเกือบโดนหลอกยังไม่เคยโดนหลอกจริงๆอะนะว่าแบบมันมีโฮสที่แบบไม่ถูก
กฎหมายอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นคนที่แบบเป็นสแกมเมอร์มาเงี้ยเราก็เลยว่าขอให้ใช้ระบบ Airbnb ในการโอนเงินได้ไหมมันมีระบบในการโอนเงินอยู่นะ Airbnb เงี้ยเราก็บอกเขาไปก็สอนคุยกันไปเงี้ยซึ่งเขาก็โอเคแล้วสุดว่าง่ายก็คือว่าตอนหรือว่าคงไม่ง่ายหรอกตอนนั้นแต่ว่าพอกลายว่าพอตอนจบเรื่องเนี่ยมันดันโชคดีพอดีที่ว่าเจ้าเจ้าของโฮสต์เนี่ยเขาก็โอเคแล้วว่าเขาก็เรียนรู้การให้โอนเงินนะเราก็โอนให้เงี้ยจากที่ไทยเลยแล้วก็ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยก็คอนเฟิร์มมาก็บอกว่าเนี่ยเขาก็โทรไปคุยกับคนนี้แล้วนะเจ้าของโฮสต์ซึ่งก็เป็นตัวตนจริงๆนักเรียนจริงนั้นเราไม่ต้องกังวลคือเขาไม่ได้เป็นมิจฉาชีพเนาะแล้วเราเลยสบายใจก็เลยโอนเงินได้แบบไม่มีประเด็นซึ่งก็พอมาอยู่ก็ห้องสะอาดห้องดีเลยแหละก็ใช้ได้เลยก็สมราคาอะไรอย่างเงี้ยก็มีเรื่องสุขๆของบ้านเช่านี้เหมือนกันไว้วันหลังเนาะโอเคนั้นหมายความว่า1เดือนเนี่ยแรกก็คือว่าอยู่ Airbnb ก็จ่ายเงินไปก็จบเหมือนมาเที่ยวเนาะแต่สิ่งที่ทำในระหว่างนั้นก่อนที่มาถึงหลังจากที่ดูบ้านแล้วจอง Airbnb แล้วสิ่งที่ทำต่อมาคือคุณก็ต้องดูในเว็บไซต์นะของประเทศนั้นๆว่าเขาก็มีเว็บไซต์ให้หาบ้านเช่าทั่วๆไปแหละแบบเวเกเกซูImmobilien Scout อะไรเงี้ยของเยอรมันเนาะก็จะมีหลากหลายเว็บซึ่งอันเนี้ยก็ดูได้ตามกลุ่มนักเรียนไทยเยอรมนีหรือกลุ่มหลายๆอย่างที่ย้ายมาอยู่เนาะซึ่งสิ่งที่เราทำก็คือก็เรียกว่าก็อ่านสกรีนเลยว่าเราอยากได้ห้องแบบไหนก็ใส่สกรีนไปว่าห้องมันมีหลายแบบนะเราก็เลือกดูว่าแบบไหนอย่างหลักๆเลยเนี้ยมันก็จะมีฝ้ายคิดว่าสิ่งมันแตกต่างมากสุดคือเป็นโวนเกมายชาร์ปก็คือเป็นเวเกหรือเป็นโวนุ่งซึ่งเวเกอย่างเงี้ยมันก็คือการอยู่ร่วมกับคนอื่นนะคุณก็ต้องรับได้ว่าคุณจะต้องใช้ชีวิตร่วมกันกับคนอื่นด้วยนะที่คุณไม่รู้จักเลยเนี่ยว่าเขาเป็นยังไงสะอาดไหม อะไรอย่างเงี้ยมีปัญหาอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ก็ค่อนข้างจะแบบมีความเสี่ยงอยู่เหมือนกันแต่ว่าก็จะประหยัดงบได้เยอะเพราะมีคนช่วยในการกระจายต้นทุนเนาะส่วนที่สองที่ไปใช้คือโวนุ่งซึ่งโวนุ่งเนี่ยมันก็จะมีแบบไอเซลโวนุ่งอะไรอย่างเงี้ยสไวท์โวนุ่งซิมเมอร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่เนาะก็คือเรียกว่าเป็นขนาดของห้องแล้วกันว่าคุณอยากได้ห้องแบบกี่ห้องอะไรอย่างเงี้ย อย่างของบ้านฝ้ายที่อยู่อันเนี้ยก็จะเรียกว่าเป็นคือที่ไทยเรียกว่าสตูดิโอแล้วกันคือเรียกว่าเปิดเข้ามาเนี่ยก็จะมีห้องเดียวใหญ่เลยไม่ได้มีประตูกั้นแล้วเปิดโล่งเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีแค่ห้องน้ำกับห้องเก็บของที่แยกอยู่แต่ห้องครัวก็เป็นตรงส่วนตรงที่เป็นทางเดินของทางเดินก็คือห้องครัวอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยเราก็เลือกชนิดของห้องไปทีเนี้ยเวลาที่เลือกข้างในเว็บไซต์ของเยอรมันเนี่ย มันเหมือนการสัมภาษณ์งานเลยในการจะได้ห้องคือมันไม่ใช่ว่าผู้เช่าอยากจะเช่าแล้วก็เลือกตามใจนะถ้าเราไม่ได้มีเงินถุงเงินถังอะไรเงี้ยซึ่งจริงแล้วถึงแม้มีเงินเยอะมันก็ยังไม่ใช่เขาเราจะเลือกได้นะเขาต้องเลือกเราดังนั้นคุณก็ต้องเขียนแนะนำตัวไปว่าเราสนใจนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยว่าอยากจะเช่าห้องอะไรเงี้ยซึ่งฝ้ายก็ส่งไปเป็น10 กว่าที่เลยมั้งเพียงแต่ว่าเหมือนทั้งที่ขนาดส่งไปแล้วส่งเป็นภาษาเยอรมันด้วยนะเพราะเราพูดเขียนเยอรมันได้อย่างเงี้ย ก็ยังได้รับการตอบรับแบบเหมือนส่งไป10ได้รับตอบรับมาประมาณ3หรือ4แห่งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็ได้ไปดูห้องแค่2แห่งเองมั้งคือที่เหลือถึงแม้ตอบรับมานอกจากเขาตอบรับมาที่ตอบไม่สะดวกให้เราเช่าเขาแบบมีคนเช่าแล้วอะไรเงี้ยมันก็จะมีแค่2ที่ที่เขารับมาแล้วนัดเวลาดูห้องซึ่งห้องแรกหรือห้องปัจจุบันอย่างเงี้ยคือเป็นห้องที่คนที่นำมาเสนอให้เช่าในแพลตฟอร์มเนี่ยเป็นนายหน้าเนาะ เป็นในหน้าก็คือเรียกว่าเป็นเหมือนไม่ได้เป็นเจ้าของโดยตรงคือเจ้าของห้องนี้จริงๆเขาก็จ้างให้ในหน้าเนี้ยมาหาคนเช่าให้ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะเป็นระบบระเบียบที่ดีซึ่งอันนี้สิ่งที่สำคัญเลยในระหว่างที่การดูห้องการแบบพูดคุยอย่างเงี้ยห้ามจ่ายเงินห้ามโอนเงินเลยเด็ดขาดเพราะขณะที่ไฟใช้เหมือนในหน้าอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เรียกได้ว่าเราถามตรงๆในอีเมลเลยว่าเราต้องจ่ายเงินค่าใช้จ่ายอะไรไหมในการที่มีคุณเป็นในหน้ามาช่วยฟาซิลิเทตในการนัดดูห้องอะไรเขาก็บอกไม่ต้องเพราะว่าคนที่จ่ายเงินให้เขาคือเจ้าของบ้านดังนั้นทุกคนฟังไว้เลยนะคะว่าโดยทั่วไปแล้วคุณจะไม่ต้องจ่ายเงินอย่าจ่ายเงินอะไรก่อนที่จะคุณจะได้เห็นห้องหรือเห็นสัญญาเช่าห้องด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้อันนี้ก็คือเป็นส่วนแรกที่จะบอกถึงว่าเราก็ส่งเมลไปเขาส่งเมลกลับมาซึ่งคนที่เป็นดีลเลอร์คนนี้ในหน้าคนนี้ก็ค่อนข้างเรียกว่าแบบเป็นคนที่กระตือรือร้นเอาเงี้ยคือเราเขียนไปแล้วก็นัดดูห้องหน่อยเขาก็นัดดูเลยวันที่21ตุลาเลยคือตอนนั้นนัด20ตุลาด้วยซ้ำแต่ว่าเราเพิ่งลงเครื่องเย็นนะขอเราพักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยพอวันที่20เรามาถึงเมืองเนี้ยปุ๊บเราก็เข้าห้องพักAirbnb เสร็จแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ในหน้าเนี่ยเขาก็พามาเขาก็นัดเจอมาวันที่2121มาก็นัดเจอเขาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็มาดูห้องซึ่งสิ่งที่
จะเล่าต่อก็คือว่าห้องที่มาดูเนี่ยมันเป็นห้องเปล่าๆเลยคือเป็นห้องโล่งๆเพราะว่าตึกที่มาดูเนี่ยเป็นตึกที่เพิ่งสร้างเสร็จเลยคือเพิ่งสร้างเสร็จเมื่อเดือนสิงหาอะไรอย่างเงี้ยปีที่แล้วคือเพิ่งสร้างเสร็จดังนั้นเนี่ยตอนที่เรามาดูเนี่ยทั้งตึกมีประมาณ41ห้องมีคนอยู่ประมาณแค่5มั้งเดือนตุลาที่เรามาดูเนาะคือเรียกว่าแบบเดือน8เดือน9เดือน10อะไรอย่างเงี้ยเรียกว่าเพิ่งมีคนเข้าอยู่ได้2เดือนอย่างเงี้ยก็มีไม่กี่คนที่มาอยู่ห้องนี้ใช่ไหมซึ่งตอนแรกเราก็หลายๆเรียกว่ารอบๆตรงเนี้ยก็ยังอยู่ในช่วงที่ยังก่อสร้างยังไม่เสร็จก็ยังมีเครนก่อสร้างตอนมาดูครั้งแรกก็ห้องสวยมากนะเพราะว่าอย่างที่บอกมันเพิ่งสร้างเสร็จคือเราเป็นคนเช่ามือหนึ่งเลยไม่มีใครอยู่ก่อนหน้าเราอย่างเงี้ยซึ่งก็เป็นอะไรเป็นข้อดีอย่างหนึ่งเหมือนกันที่แบบถ้าใครกังวลเรื่องความสะอาดเรื่องแบบอย่างห้องน้ำชักโครกเงี้ยบางคนจะกังวลมากก็แบบชักโครกมันใช้มานานแค่ไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้จะมีประเด็นเลยเป็นห้องใหม่หมดดังนั้นแบบก็ข้อดีกับตรงนั้นเป็นแต่พอใหม่ปุ๊บเราก็จะเริ่มโงงว่าแบบมันมีคนอยู่ไหม อะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นแบบคือเราเป็นคนที่จะค่อนข้างมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านเยอะนะหรือบางทีก็ขอความช่วยเหลือเขาในเมื่อเราเป็นคนต่างถิ่นอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันมีคนอยู่ไหมว่าตึกนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนที่มาดูเนี่ยก็มาดูตอนกลางคืนเราเลยอาจจะแบบนิดๆหน่อยแบบกังวลนิดนึงเหมือนกันว่ายังไงเงี้ยก็พอดูห้องเสร็จเขาก็จะบอกงั้นก็ไปกลับไปตัดสินใจเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็ไปนั่งคิดดูเขาจะถามว่าเราใช้เวลากี่วันในการตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหลังจากนั้นเราก็พอวันที่2เนี่ยหลังจากดูห้องแล้ววันที่21วันที่22เราก็แวะมาดูตึกอีกทีนึงในตอนกลางวันดูแบบสิ่งแวดล้อมดูว่าเป็นยังไงมีใครอะไรยังไงบ้างเงี้ยแล้วเราก็แบบมายืนดูหน้าตึกด้วยซ้ำนะมาอยู่หน้าประตูแบบมีคนเข้าออกเยอะไหมอะไรยังไงแล้วก็โชคดีที่ว่าวันนั้นแบบตอนมายืนต้องมองอยู่หน้าประตูก็มีคนผู้ชายคนนึงเดินออกมาจากตึกอะไรอย่างเงี้ยก็คือคนอยู่ในตึกได้จริงแล้วก็เป็นห้องที่อยู่ข้างๆเราถัดไปอีกห้องนึงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็บอกว่าผมก็ย้ายมาเป็นคนแรกๆเลยแล้วเขาก็บอกเฮ้ยมันก็ไม่มีอะไรเพราะว่ามันก็เป็นตึกใหม่นะแล้วก็เรียกว่าคนที่อยู่จะเป็นแบบคนวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นแบบทุกคนดูสนุกสนานเลยแล้วก็แบบมันมีคนอยู่ไม่กี่ห้องเองมันสนุกสนานยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอคุยกับเขาก็ก็ดู general ก็ไม่มีอะไรเสียงก็ไม่ได้ดังมากเพราะว่าประตูห้องเนี่ยมันโคตรหนักหนามากมันก็จะค่อนข้างกันเสียงได้ดีก็เลยตอนนั้นก็เลยรู้สึกว่าตัดสินใจว่าเอาก็ได้ว่าเพราะว่าหลังจากระหว่างนั้นเนี่ยเราก็มีวันที่26มั้งเราก็ไปดูบ้านอีกบ้านหนึ่งเหมือนกันซึ่งก็ฮวงจุ้ยไม่ดีเอางี้ละกันคือบ้านเหมือนแบบมันเป็นแบบเหมือนถึงแม้บอกว่าเป็นชั้นที่อยู่ชั้นหนึ่งเงี้ยแต่มันเป็นการประตูบ้านเนี่ยมันไม่ได้อยู่หน้ามันไม่ได้ตรงถนนใหญ่แต่มันต้องเดินเข้าไปข้างหลังบ้านแล้วก็เดินลงคือเรียกว่ามันเป็นบันไดลงไม่ใช่บันไดขึ้นนะซึ่งเราถือว่าอันเนี้ยมันเหมือนบ้านอยู่ใต้ดินนิดๆซึ่งเราถือว่าไม่ก็เลยไม่ได้เอาห้องนั้นแล้วก็แบบแล้วก็นั่นก็ไม่ใช่ห้องใหม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราเลยเลิกเอาห้องนี้แหละแล้วก็ส่งข่าวบอกนายหน้าอะไรเงี้ยซึ่งเป็นอะไรที่รวดเร็วมากเลยนะคือเราอย่างที่บอกมันดูห้องที่21ตุลาใช่ปะเหมือนสัญญาอะไรคุยกันเงี้ยเรียกว่าเราได้ย้ายตัวเข้ามาได้เอาเรียกว่าได้กุญแจห้องวันที่12โนเวมเบอร์12พฤศจิกาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งในระหว่างนั้นที่ถึงแม้ว่าดูห้องแล้วเงี้ยไปถึงวันที่12เงี้ยก็ถือได้ว่าไม่ถึง1เดือนด้วยซ้ำที่เราได้กุญแจห้องนี้มาแล้วแล้วก็มีเวลาประมาณ7วันในการที่แบบเตรียมย้ายของจากตรงนี้ซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวอาจจะไปไว้ครั้งหน้าก็ได้วันนี้รู้สึกพูดเยอะมากเลยนะคะก็เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวอาจจะเป็นเรื่องของการแบบทั้งในเรื่องของการย้ายของหรือสั่งเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นห้องแบบนี้เนาะว่ามันสั่งมายังไงแล้วก็ทั้งในเรื่องของการจัดการกระจุกกระจิกอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวไว้ตอนหน้าละกันขอบคุณค่ะ